ศิลปะริมฝั่งโขงนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับพบกับผมบาวโดกสมปีนะครับมื้อนี้บาวโดกมาอยู่ที่วัดช้างเผือกอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ